อีกเหตุที่เกี่ยวข้องกับขยะและสภาพแวดล้อมนะคะก็คือมีการบันทึกภาพเรือขนขยะจากเรือต่างชาติเพื่อนำไปทิ้งที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตแต่ปรากฏว่าขยะหล่นลงในทะเลในระหว่างทางนะคะทำให้เกิดกระแสกังวลเป็นอย่างมากและจากการตรวจสอบไปยังนายกเทศมนตรีหาดป่าตองก็ระบุว่ามีผู้ประกอบการโป๊ะเรือบางแห่งรับจ้างขนขยะจริงและจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปค่ะภาพการขนถ่ายขยะจากเรือนำเที่ยวซึ่งจอดกลางทะเลตรงข้ามหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตและพบถุงขยะตกหล่นในทะเลระหว่างขนถ่ายขยะกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมออนไลน์และมีการสอบถามไปยังผู้รับผิดชอบเรื่องการขนขยะจากเรือต่างชาติมาทิ้งบนฝั่งหรือไม่นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองระบุว่าหลังจากมีผู้โพสต์ภาพการขนถ่ายขยะจากเรือต่างชาติไปทิ้งบนฝั่งเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาเทศบาลตรวจสอบแล้วพบว่าวันดังกล่าวมีการขนถ่ายขยะจริงและมีผู้ประกอบการโป๊ะบางแห่งรับจ้างขนถ่ายขยะจากเรือไปทำลายบนฝั่งโดยนำเข้าเตาเผาขยะแต่ไม่แจ้งเทศบาลเจ้าของพื้นที่ให้รับทราบขณะนี้ได้เรียกเจ้าของโป๊ะรับจ้างขนขยะมาสอบทราบแล้วทราบว่าวันดังกล่าวปริมาณขยะบนเรือมีมากทำให้ถุงขยะตกหล่นระหว่างขนถ่ายและไม่ได้เป็นขยะต่างชาติแต่เป็นขยะในประเทศที่เรือนำเที่ยวซื้อขึ้นจากฝั่งไปบริการบนเรือเมื่อขยะมีปริมาณมากจึงจ้างบริษัทขนมาขนถ่ายไปทำลายบนฝั่งขณะนี้เทศบาลเมืองป่าตองเตรียมเก็บเรียกค่าใช้จ่ายจากผู้รับจ้างขนขยะแล้วเพื่อเป็นค่าเผาขยะด้วย